ครับสวัสดีครับคลิปนี้อยู่กับช่างใจเซอร์วิสเหมือนเช่นเคยนะครับวันนี้มีโอกาสได้ซ่อมรถจักรยานยนต์ Honda Summer รหัส X นะครับก็เลยถือโอกาสจัดทำเป็นคลิปสั้นๆไว้เพื่อนๆได้รับชมเป็นแนวทางไปด้วยกันเลยนะครับรถคันนี้มีปัญหาอาการอยู่ว่าสตาร์ทติดยากหรือสตาร์ทไม่ติดเลยนะครับลูกค้าสตาร์ทจนแบตหมดก็เลยพามาที่ร้านให้ร้านช่วยเช็คให้เดี๋ยวจะทดลองสตาร์ทให้เพื่อนๆชมก็ลักษณะปัญหาอาการก็ประมาณนี้นะครับครับทางร้านได้ทำการเช็คเบื้องต้นโดยการเปิดสวิตช์กุญแจไปที่ตำแหน่งออนเพื่อฟังเสียงการทำงานของมอเตอร์ปั๊มนะครับผลปรากฏว่าก็มีเสียงการทำงานของมอเตอร์ปั๊มนะครับแต่รถคันนี้ก็ยังสตาร์ทไม่ติดอยู่ดีนะครับก็เลยทำให้ทางร้านต้องตัดสินใจใช้